ปีใหม่เริ่มใหม่เราเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมอยากพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นกว่าปีที่แล้วคลิปนี้เราเลยจะมาแชร์โฟกัสที่จะทำให้เราเป็น best version of yourself ในปี 2023 กันค่ะ Maybe I could be your solace. Maybe I could be something more. Well, baby, it's always summertime. When I'm with you, that's not a lie. ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีปีใหม่สำหรับปี 2023 ด้วยนะคะเราเชื่อว่าปีใหม่แบบนี้ทุกคนจะไฟแรงแล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอยากจะเป็นเวอร์ชั่นตัวเองที่ดีกว่าปีที่แล้วใช่ไหมวันนี้นักก็เลยจะมาแชร์โฟกัสที่นักก็จะทำในปีนี้ด้วยให้เรากลายเป็น best version ในแบบฉบับของตัวเองกันค่ะสำหรับข้อแรกเลยนะคะที่เราทำมาทุกปีแล้วก็ให้ความสำคัญมากๆก็คือการ invest in yourself นั่นเองก็คือเป็นการลงทุนให้กับตัวเองนั่นเองค่ะการลงทุนเนี่ยสามารถลงทุนได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมสุขภาพความสวยความงามหรือว่าแม้แต่ความรู้นะคะซึ่งที่นัดโฟกัสหลักๆก็จะมี2ข้อก็คือเป็นสภาพแวดล้อมแล้วก็ความรู้นั่นเองอย่างสภาพแวดล้อมเนี่ยนัดรู้สึกว่ามันมีผลต่อสภาพจิตใจแล้วก็การทำงานของเรามากๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังจะคงลงแรงแล้วก็ลงทุนกับสภาพแวดล้อมต่อไปก็คือถ้าเกิดใครอยากจะลองแต่งห้องจัดเปลี่ยนมุมที่ทำงานให้มันรู้สึกมีความเฟรชมากขึ้นหรือว่าทำในแบบที่ตัวเองชอบมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็สนับสนุนแล้วก็อยากให้ทุกคนลองทำดูหรือแม้แต่สภาพแวดล้อมที่รายล้อมไปด้วยคนต่างๆเราลองนึกว่าเราอยากจะอยู่กับคนแบบไหนอยากจะพูดคุยหรือว่าอยากจะอยู่ในสภาพแวดล้อมบวกแค่ไหนก็เอาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นเราสามารถเลือกได้เลยแล้วก็ตัดสินใจทำไปเลยมันจะเป็นการลงทุนที่ดีมากๆแล้วก็การลงทุนกับตัวเองอย่างหนึ่งก็คือความรู้การเพิ่มทัศนคติหรือว่าเพิ่มพูนความรู้ความสามารถต่างๆเนี่ยยังไงมันก็เป็นอินพุตที่ดีมากๆยิ่งเราลงทุนกับความรู้ความสามารถนะคะเราก็จะสามารถเอาไปต่อยอดได้เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นต้องลงทุนกับตัวเองเยอะๆเลยนะคะต่อไปข้อที่2เราจะต้องหาเวลาตัวเองให้เจอค่ะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่าอยาก productive เนี่ยจะต้องตื่นเช้าแบบ 5 AM 6 AM อะไรอย่างเงี้ยซึ่งนัดรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นเสมอไปนะคะถ้าอยาก productive ไม่จำเป็นต้องตื่นเช้าเพราะว่าเราเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยมีเวลาชีวภาพในร่างกายที่ไม่เหมือนกันคือทุกคนต้องลองสังเกตว่าเราเป็นคนที่มีตารางเวลาอยู่ในช่วงไหนอย่างบางคนเนี่ยจะมีพลังงานเยอะมากในช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นนะคะตื่นนอนจนถึงแบบก่อนพระอาทิตย์ตกเนี่ยจะรู้สึกว่าทำงานได้โฟลว์มากๆซึ่งคนประเภทนี้ก็คือนัดเองแต่ก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งเหมือนกันที่เขารู้สึกว่าต้องพระอาทิตย์ตกดินก่อนเขาถึงจะหัวแล่นทำงานได้โฟลว์แบบนั้นมันก็ได้เหมือนกันการทำงานจะตอนเช้าหรือว่าตอนมืดๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีเมจิกของมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นลองหาเวลาที่เหมาะกับตัวเองนะคะเพื่อที่เราจะได้เข้าสู่ความโฟลว์ในการทำงานความโฟลว์ในการคิดงานต่างๆแล้วมันก็จะกลายเป็น productive routine ของเราไปเองซึ่งแต่ละคนมันไม่มีทางซ้ำกันอยู่แล้วเราคิดว่าถ้าเกิดเราสามารถทำตามแผนที่เราวางไว้ได้ไม่ว่าจะเริ่มทำตอนไหนไม่ว่าจะตื่นนอนเมื่อไหร่มันก็เป็น productive ทั้งนั้นโฟกัสที่3ค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าสำคัญมากแล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองทำอยากให้เริ่มลองทำปีนี้ไปพร้อมกันเลยนะคะก็คือเริ่มเขียนแพลนเนอร์นั่นเองอาจจะมีหลายคนเขียนอยู่แล้วนะคะอย่างนัทเนี่ยเขียนมาได้ประมาณ 3-4 ปีแล้วแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยลองเขียนเนี่ยอยากให้เริ่มเขียนจริงๆเพราะว่าการเขียนแพลนเนอร์เนี่ยค่ะมันมีประโยชน์ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมเยอะมากๆอย่างถ้าเกิดเป็นประโยชน์ทางตรงหลักๆเลยก็คือเขาสามารถช่วยเรา organize ชีวิตได้ต้องวางแผนชีวิตยังไงมีอะไรต้องทำบ้างจดเพื่อการลืมนัดหมายต่างๆข้อดีทางอ้อมของเขามันก็เยอะมากเหมือนกันอย่างเช่นเขาจะสอนให้เรารู้จักเป็นคน priority เป็นรู้ว่าอะไรต้องมาก่อนอะไรสำคัญที่สุดอะไรสามารถรอได้หรือประโยชน์ทางอ้อมอีกอันนึงที่เราชอบมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เขียนแพลนเนอร์นะคะก็คือทำให้เรารู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดทุกคนเขียนไปสักพักอะค่ะทุกคนจะเริ่มจับจุดตัวเองได้ว่าอย่างงานเนี้ยเราทำตอนเช้าเสร็จแน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดเราเอามาไว้ตอนเย็นเมื่อไหร่เนี่ยเราจะไม่เคยทำเสร็จเลยเราจะผัดวันประกันพรุ่งไปวันอื่นตลอดเนี่ยค่ะทุกคนจะเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้นอย่างนัทเขียนนะจะเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้นเลยว่าถ้านัทจะเขียนสตอรี่บอร์ดทำงานอะไรเกี่ยวกับเอกสารพิมพ์งานต่างๆนะจะต้องทำช่วงเช้าหรือว่าถ้าเกิดอยากจะถ่ายงานถ่ายคลิปนะคะก็จะต้องตื่นเช้ากว่าปกติเพราะว่าเราจะรู้รูทีนของตัวเองชัดขึ้นมากๆแล้วเราก็จะสร้าง productive routine ของตัวเองได้แบบในข้อที่2นั่นเองอย่างแพลนเนอร์อันนี้ที่นัทใช้เขียนอันนี้นัทออกแบบเองนะคะถ้าเกิดใครสนใจสามารถดูใต้ล่างคลิปได้เลยนัทแนบลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะใช้แอปสำเร็จรูปอย่าง Google Calendar หรือว่าอยากจะจดลงเปเปอร์สมุดที่เป็นกระดาษอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะแต่ก็ยังไงก็อยากให้เริ่มเขียนแพลนเนอร์นะต่อไปข้อที่4นะคะให้เราลองเข้า silent mode สัก10 นาทีด้วยความที่นะตอนนี้ในสังคมของเราทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากแอปพลิเคชันโฆษณาทีวีอะไรต่างๆคือมันทำให้ชีวิตเรารวดเร็วไปหมดแม้แต่ทุกคนดูคลิปนะอย่างเงี้ยบางทีก็คือ5 วินาทีก็กดสกิปวิดีโอแล้วใช่ไหมคะคือมันเป็นแบบ5 วินาทีเราก็ไม่รอแล้วอะเพราะฉะนั้นเราต้องมาเบรกให้ตัวเราช้าลงสักหน่อยซึ่งวิธีที่จะทำให้เราช้าลงอะค่ะมีแนะนำก็คือนั่งสมาธิ
แต่ว่านัดไม่ชอบนั่งสมาธิก็เลยจะขอเปลี่ยนเป็นการทำอะไรช้าๆแบบเงียบๆแทนทุกคนลองนึกภาพตามนะคะว่าเราจะไม่เปิดเพลงเราจะไม่จับมือถือเลยเราจะใช้เวลาไปกับการดื่มด่ำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอาจจะเป็นรดน้ำต้นไม้อาจจะเล่นกับน้องหมาน้องแมวกินกาแฟยามเช้าหรือว่าไปยืนมองฟ้าแล้วรู้สึกว่าวันนี้ฟ้าสวยจังหรือบางทีอาจจะมานั่งบนโต๊ะแล้วก็เขียน journal เรื่องราวหรือสิ่งที่เราอยากจะบอกลงไปก็ได้ให้เป็น10 นาทีที่ช้าๆแล้วก็เงียบให้เราได้อยู่กับตัวเองนะคะเนี่ยแหละนอกจากฝึกสมาธิแล้วจะช่วยให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นได้พูดคุยกับตัวเองบ่อยขึ้นแล้วก็ appreciate สิ่งที่อยู่รอบกายเราด้วยต่อไปข้อที่5ค่ะเราจะมาทำ timing book shelf กันอันนี้เป็นบทเรียนจากปีที่แล้วของนัทก็คือนัทเนี่ยซื้อหนังสือมาเยอะมากแต่ว่าไม่ได้อ่านเลยเพราะฉะนั้นในปีนี้ก็เลยอยากจะมาโฟกัสเรื่องการอ่านให้มากขึ้นแล้วก็จริงจังมากขึ้นโดยการกำหนดเวลาค่ะทุกคนสามารถกำหนดเวลาได้เลยว่าเดือนนึงจะอ่านหนังสือกี่เล่มอย่างนัทเนี่ยขอกำหนดเป็น1เดือนเท่ากับ1เล่มนะคะเราก็จะทำการกำหนดไว้เลยว่าเล่มไหนต้องอ่านให้จบภายในเดือนไหนเราเขียนแล้วก็เรามาร์กแปะไว้ได้เลยในเมื่อมันมีเวลาเข้ามากำกับเนี่ยเรารู้สึกว่ามันจะทำให้มีความกระตือรือร้นในการทำมันให้สำเร็จมากยิ่งขึ้นหรือว่าถ้าเกิดเดือนนั้นอ่านจบไวก็จะไปอ่านเล่มอื่นเพิ่มเติมก็ได้ดีกว่าที่วางไว้เฉยๆอ่านเมื่อไหร่ก็ได้ในที่สุดมันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่ได้อ่านสักเล่มเลยต่อไปข้อที่6ก็คือทำอาหารเองให้บ่อยขึ้นค่ะที่โฟกัสข้อนี้เพราะว่านัทเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบใช้แอปสั่งอาหารมากอย่างพวก Grab อะไรเงี้ยคือสั่งบ่อยสุดๆนะคะแล้วใน Grab มันจะมีอาหารแบบให้เลือกเยอะไงแต่ละอย่างคือน่ากินทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเวลาที่นัทสั่งเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าช่ำๆอร่อยอะไรแบบนี้ไม่เคยสั่งอาหารอะไรคลีนๆใน Grab เลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะมาลดการสั่งอาหารผ่านแอปพวกนี้ลงสักหน่อยแล้วก็มาทำอาหารเองให้มากขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดเราไปซื้อวัตถุดิบเองปรุงเองทำอะไรเองเนี่ยมันสามารถควบคุมสารอาหารได้แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเรากินอะไรบ่อยแค่ไหนอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยยิ่งถ้าเกิดปีนี้ใครที่โฟกัสเกี่ยวกับการควบคุมน้ำหนักออกกำลังกายอะไรต่างๆก็จะยิ่งควบคู่กันไปได้ดีเลยเพราะฉะนั้นต่อไปข้อที่7ค่ะเราจะต้องมาเปลี่ยน mindset เรื่องการออกกำลังกายกันสักหน่อยคือหลายๆคนเนี่ยเวลาจะออกกำลังกายนะคะรวมถึงนัดด้วยเราก็ชอบไปกำหนดว่าเราจะลดน้ำหนักออกกำลังกายภายใน3เดือนนี้ให้ได้จะต้องลดน้ำหนักให้ทันภายใน1เดือนนี้อะไรแบบเนี้ยเราก็จะโหมออกกำลังกายฉุดตัวเองมาออกกำลังกายอะไรต่างๆแต่ว่าเราอยากจะมาชวนเปลี่ยน mindset เรื่องนี้นิดนึงเพราะว่าการออกกำลังกายค่ะมันไม่ใช่การควบคุมเวลาหรือเจียดเวลาเพื่อมาออกแต่อยากให้นึกว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วในชีวิตประจำวันอย่างใน1 อาทิตย์ทุกคนอาจจะต้องมาร์กหน้า2 ครั้งหรือว่าสระผมทุก2 วันหรือว่าไปซื้อของเข้าบ้าน1 ครั้งต่อสัปดาห์ให้มันเป็นรูทีนที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วเราจะได้ไม่รู้สึกกดดันตัวเองที่จะต้องขุดตัวเองไปออกแรงยกแข้งยกขาเหงื่อออกเหนื่อยจะตายอะไรแบบเนี้ยอย่าให้คำว่าออกกำลังกายเป็นความคิดลบที่แบบเราต้องไปเหนื่อยเราต้องเจียดเวลาไปให้เขากลายเป็นการออกกำลังกายที่ความหมายบวกว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วนะว่างก็ไปทำไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเราจะได้ใช้คำว่าออกกำลังกายในระยะยาวให้เขาอยู่คู่กับชีวิตเราไปเรื่อยๆนานๆเลยชวนมาเปลี่ยน mindset เรื่องนี้กันค่ะโฟกัสข้อที่8ค่ะก็คือการหาช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้เดี๋ยวนี้เนี่ยการที่เรามีรายได้1ช่องทางอาจจะไม่พอใช่ไหมคะทำให้เราจะต้องไปหาช่องทางการหารายได้เสริมอาจจะเป็นช่องที่3 4บางคนอาจจะมีถึง5 ถึง 6เลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากจะเริ่มหาเพิ่มก็เริ่มทำตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะอย่างเดี๋ยวนี้เนี่ยพวกแอป Fast Work หรือว่ากลุ่มใน Facebook หางานต่างๆเขาจะมีงานที่แบบ specific แล้วก็เป็นฟรีแลนซ์มานำเสนอพวกเราเยอะขึ้นมากๆเลยอย่างเช่นตัดต่อทำกราฟิกรับแปลบทความเขียนหนังสือรับจ้างถ่ายรูปแต่งสีอะไรแบบนี้ค่ะคือมันมีให้เราเลือกเยอะมากๆซึ่งมันอาจจะมีงานที่ตรงกับความสามารถของเราหรือว่าอาจจะมีงานที่ตรงกับเวลาว่างของเราพอดีเนี่ยเราสามารถเลือกได้แล้วก็สร้างเป็นรายได้เสริมเล็กๆของเราเพิ่มเติมได้นะคะอย่างนั้นเราไปอ่านหนังสือเล่มนี้มาอันนี้เป็นวิธีเป็นคน 1% ที่หาเงินเก่งที่สุดในเล่มนี้เขาก็บอกไว้เรื่องนึงที่น่าชอบมากก็คือวิธีการหารายได้เสริมให้ได้มากขึ้นวิธีหนึ่งก็คือเราจะต้องเพิ่มความสามารถของตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุกคนอยากรู้เรื่องไหนเพิ่มเติมก็ไปเรียนหรือว่าถ้าเกิดเราอยากเก่งด้านนี้สุดๆไปเลยเงี้ยเราก็ฝึกฝนให้เต็มที่เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็จะวนไปหาข้อ1ด้วยก็คือ invest in yourself แล้วสกิลเราต่างๆตรงนี้ค่ะจะทำให้เราสามารถนำไปต่อยอดแล้วก็เป็นช่องทางหารายได้เสริมได้เพิ่มหรือได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็สำหรับการหารายได้เสริมเนี่ยนัดมีไปฟัง YouTube แล้วก็เจอ channel เจอคลิปที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะจะแปะไว้ให้ด้วยนะคะเผื่อเป็นไอเดียให้กับทุกคนเนาะต่อไปข้อที่9นะคะสำคัญไม่แพ้กันแล้วก็อยากให้ทุกคนนึกถึงข้อนี้ไว้ตลอดเวลาก็คือเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันค่ะ
นัทเป็นคนหนึ่งที่เคยมีความคิดที่ว่าเราจะต้องทำงานตอนนี้หนักๆไว้ก่อนแล้วเราค่อยเก็บไปเที่ยวตอนแบบบั้นปลายชีวิตตอนที่เราสบายแล้วซึ่งมันก็ไม่ใช่ความคิดที่ผิดนะคะแต่ว่าหลังจากที่เราไปอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์ไปฟังคนนู้นคนนี้คุยมาอะไรแบบเนี้ยทัศนคติเราเปลี่ยนไปแล้วมันก็ทำให้เราเกิดความคิดที่ว่าทำไมเราต้องรอทำไมเราไม่มีความสุขตอนนี้เลยอย่างถ้าเกิดเราไปเที่ยวตอนอายุ26กับตอนไปเที่ยวตอนอายุ30มันไม่เหมือนกันนะทุกคนแบบไหนจะข้อเข่าไหนจะปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่มีทางเหมือนกันอยู่แล้วอะอย่างถ้าเกิดถามว่าเราทำงานหาเงินมาเพื่ออะไรเราก็อาจจะตอบว่าเพื่อที่ว่าในอนาคตเราจะได้แบบมีเงินเก็บเยอะๆจะได้นอนตื่นกี่โมงก็ได้จะได้กินอาหารที่ชอบจะได้ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้อะไรแบบเนี้ยซึ่งก็กลับมาถามว่าแล้วทำไมไม่ทำตอนนี้ทำไมอยากกินอะไรไม่กินตอนนี้ทำไมไม่ทำตอนนี้ทำไมต้องไปรอแล้วถ้าเกิดพรุ่งนี้เราเป็นอะไรขึ้นมาเราจะเสียดายชีวิตไหมเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะคะเราต้องแบ่งสิ่งที่เราแบ่งได้ที่เราอยากทำมาทำนะตอนนี้เลยเพราะฉะนั้นอยากทำอะไรทำเลยค่ะอันนี้ก็เลยเป็นโฟกัสหลักๆที่นัทอยากมาแชร์ทุกคนในปีใหม่นี้นะคะหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นข้อคิดให้ทุกคนเก็บไปได้ไม่มากก็น้อยนะคะเพราะว่านัทก็จะโฟกัสหลักๆประมาณนี้เหมือนกันในปีนี้เนาะแล้วก็หวังว่าปี 2023 จะเป็นปีที่ดีของเราทุกคนนะคะถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้นัทด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ